เคยเป็นกันไหมครับใช้ Excel แล้วเราใส่ข้อมูลซ้ำเช่นยกตัวอย่างนะครับในที่เนี้ยโปรแกรมเงินเดือนนะครับเขาใส่เลขประจำตัวของพนักงานเป็นรหัสประจำตัวนะครับเช่น63001จนถึง66001อย่างเงี้ยครับแล้วเวลาพอมีพนักงานใหม่เข้ามาเราก็ใส่เรียงไปเรื่อยๆบางครั้งมันมีการซ้ำนะครับพอพนักงานเป็นไอ้ที่น้อยๆเนี่ยเราก็ยังพอมองออกนะครับว่าไอ้ตัวไหนที่มันซ้ำแต่พอมันมีเป็นเยอะๆเป็นร้อยเป็นพันคนอย่างเงี้ยเราไม่สามารถรู้ได้ว่าไอ้พนักงานที่เราใส่เข้าไปใหม่นะมันซ้ำหรือเปล่ายกตัวอย่างนะครับแต่ถ้าใครจะไปเช็คการซ้ำจากรายการอื่นหรือใช้งานแบบวิธีอื่นของ Excel ก็ไปปรับใช้กันเอานะครับในที่นี้มันเป็นเลขที่ประจำตัวเช่นปี66คนที่เข้ามาคนที่1ก็เป็น66001คนที่เข้ามาเป็นคนที่2ก็66002สมมุติว่าในกรณีที่มีพนักงานเยอะนะครับแล้วเขาเข้าออกเนี่ยแล้วเรากรอกรหัสพนักงานเข้าไปโดยใช้ Excel เนี่ยมันไม่ได้มีการป้องกันการคีย์ซ้ำเนาะวิธีการแก้ไขหรือการป้องกันมันทำอย่างไรนะครับตรงเนี้ยเราก็จะมีฟังก์ชันอยู่ฟังก์ชันหนึ่งเขาชื่อว่า conditional formatting ก็คือเราจะมาเช็คนั่นเองนะครับว่าถ้ามันซ้ำก็ให้มันแสดงสัญลักษณ์อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเรามาเริ่มทำงานกันเลยก็แล้วกันนะครับทีนี้เราจะมาเช็คซ้ำนะครับเช็คซ้ำตรงคอลัมน์ B เนี่ยเราก็ลากคุมเลยครับแถบไหนที่เราจะเช็คว่ามันซ้ำหรือเปล่าพอเราลากมาเนาะสมมติผมมีพนักงาน20 คนแล้วกันสมมติผมมีพนักงาน15 คนก็ได้15 คนนะครับมีพนักงาน15 คนนะโอเคส่วนมีพนักงาน15 คน18 คนก็ได้ครับสมมุติแล้วกันนะทีนี้เราจะมาเช็คซ้ำกันว่ารหัสตรงเนี้ยมันซ้ำหรือเปล่านะครับวิธีการง่ายๆก็คือให้เราคุมตรงนี้ก่อนเลยครับคุมตรงที่เราจะเช็คซ้ำนะครับสมมติเรามีเท่านี้เราจะเช็คว่ามันมีรหัสไหนที่ซ้ำบ้างนะครับหรือว่าเราคีย์เข้าไปแล้วมันซ้ำหรือเปล่าก็เราลากคุมตรงนี้แล้วก็ไปที่ตรงนี้ครับ format conditional formatting ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปเลยเสร็จแล้วก็เลือกที่ highlight เห็นไหมครับ highlight cell rule เห็นไหมครับ rules เห็นไหมครับแล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับ duplicate value เห็นไหมเขามีให้เลยเนาะก็เลือกเลยครับ duplicate value เสร็จแล้วถ้ามัน duplicate value ให้มันทำอะไรเห็นไหมครับตรงนี้เราก็จิ้มไปตรงนี้เลยว่าจะให้มันทำอะไรบ้างถ้ามันมีข้อมูลซ้ำตรงนี้เราก็มาดูแล้วกันสมมติว่าผมว่าบอกว่าให้มันเป็นให้ตัวหนังสือเป็นสีแดงเนี่ยตัวหนังสือเป็นสีแดงนะกันแล้วครับ red text ผมก็ตอบโอเคเห็นไหมครับท่านี้ก็เสร็จละทีนี้เราก็มาลองทดสอบกันดูนะครับว่าถ้าที่บอกว่าให้มันเป็น red text เนี่ยสมมติว่าผมใส่ไปผมจะใส่ให้มันซ้ำกับ63001นะผมใส่63พอ enter เข้าไปเห็นไหมครับมันกลายเป็นสีแดงเห็นไหมเนี่ยกลายเป็นสีแดงมันอาจจะดูไม่ชัดเนาะเราก็มาปรับแต่งกันเอาแล้วกันนะครับตรงนี้นะมันเป็นสีแดงเห็นไหมครับเรามาปรับแต่งทำยังไงครับมันไอ้ที่ให้เลือกมันน้อยนะครับมาปรับแต่งทีหลังได้ก็คลิกที่นี่เลยครับ conditional formatting เสร็จแล้วก็มาตรงนี้ครับ manage rule โอเคเสร็จแล้วเราก็คลิกไปที่นี่นะครับแล้วเราก็กด edit ตรงนี้นะครับ edit rule เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับตรงนี้มันเป็นสีแดงกด format แล้วเราก็มาเลือกกันเห็นไหมครับตรงนี้สีแดงเนาะสีมันไม่สดใส่สีแดงเข้าไปใส่สีแดงเข้าไปให้มันเป็นตัวหนาเห็นไหมครับมันไม่ใช่แค่นั้นอย่างเดียวนะครับมันยังสามารถทำบอร์เดอร์ได้ทำฟิลได้ว่าเราจะฟิลมันเป็นสีอะไรเช่นผมฟิลเป็นสีเหลืองแล้วกันสมมุติแล้วกันอาจจะไม่สวยเนาะฟิลเป็นสีเหลืองก็คือหมายถึงให้ช่องมันเป็นสีเหลืองแล้วตัวหนังสือเป็นสีแดงนะครับผมก็ตอบโอเคแล้วตอบโอเคแล้วเรามาดูกันตอบโอเคนะครับเห็นไหมครับมันก็จะเป็นเหลืองแดงอย่างนี้ละเห็นไหมครับสมมติว่าผมเปลี่ยนเป็นใหม่66005พอมันไม่ซ้ำมันก็จะหายไปเห็นไหมครับเท่านี้เองไม่ยากเลยใช่ไหมครับแล้วส่วนวิธีการที่เราจะมาเคลียร์มันก็คือเราก็มาเคลียร์ตรงนี้ครับเคลียร์ว่าเราจะไม่ใช้มันแล้วส่วนการ manage ก็ตรงนี้ส่วนเราจะตั้งกฎอะไรขึ้นมาใหม่ก็ new rule ขึ้นมาตรงนี้ในที่นี้ผมอธิบายเฉพาะ duplicate value เท่านั้นก็คือข้อมูลที่มันซ้ำเท่านั้นนะครับก็ไปลองปรับใช้กันดูนะครับอันนี้คือ conditional formatting duplicate value นะครับขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ